าพูดถึงท่าเตียนทุกคนคงนึกถึงย่านเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีวิวพระปรางวัดอรุณสวยๆใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะเดินลึกลงไปกว่านั้นครับเข้าไปในตรอกซอกซอยที่คนส่วนใหญ่เดินผ่านโดยไม่ได้สังเกตว่ามีศาลเจ้าเก่าแก่ถึง5 แห่งซ่อนตัวอยู่เงียบๆมานานนับ100 ปีแต่ละแห่งบอกเล่าประวัติศาสตร์ของย่านนี้ในแบบที่ป้ายท่องเที่ยวไม่ได้เขียนถึงมาครับจะเล่าให้ฟังเราเดินลัดเลาะจาก MRT สถานีสนามชัยเข้าสู่ถนนมหาราชมุ่งหน้าไปทางท่าเตียนครับเราจะเริ่มต้นเส้นทางสายมูค้นหาศาลเจ้าที่ซ่อนอยู่จากซอยปรีชาพาณิชย์นี่แหละครับสังเกตง่ายๆหน้าปากซอยมีร้านสะดวกซื้อตั้งอยู่ครับท่าเตียนในอดีตคือท่าเรือและตลาดค้าส่งที่คึกคักที่สุดแห่งหนึ่งของพระนครคนที่อยู่ในย่านนี้ไม่ได้มีแค่ชาวไทยนะครับที่นี่เป็นจุดศูนย์รวมของชาวจีนแต้จิ๋วที่อพยพเข้ามาทำงานมีทั้งพ่อค้าแม่ค้ากรรมกรแบกหามและชาวเรืออยู่ร่วมกันจนกลายเป็นชุมชนใหญ่เลยครับที่นี่คือศาลเจ้าพ่อพระภูมิครับศาลเจ้าพ่อพระภูมิเป็นศาลเจ้าขนาดเล็กด้านในประดิษฐานองค์เจ้าพ่อพระภูมิที่ชาวท่าเตียนเชื่อถึงพลังความศักดิ์สิทธิ์ทุกเสียงบอกตรงกันว่าเจ้าพ่อพระภูมิเด่นสุดๆเรื่องการค้าขายและโชคลาภครับพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้มักจะแวะมาขอพรก่อนเปิดร้านทุกวันและก็ยังขึ้นชื่อเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยผู้ที่ต้องสัญจรทางน้ำหรือเดินทางบ่อยๆมักจะมากราบไหว้ฝากเนื้อฝากตัวให้ท่านช่วยคุ้มครองรักษาเสมอครับว่ากันว่าเคล็ดลับการมูให้ปังให้ขอพรแบบเน้นๆ1 ข้อโดยเฉพาะเรื่องการค้าขายจะเห็นผลชัดเจนที่สุดครับออกจากซอยปรีชาพาณิชย์แล้วเราเดินวนเป็นรูปตัวยูทะลุซอยเพ็ญพัฒน์กลับสู่ถนนมหาราชมุ่งหน้าไปยังศาลถัดไปที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยประตูนกยูงนี่แหละครับเดิมทีตรอกประตูนกยูงเคยเป็นทางเดินสำหรับพระภิกษุสงฆ์จากวัดโพใช้เดินลงไปส่งน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเรียกว่าฉนวนลงท่าน้ำเป็นทางเดินมิดชิดกั้นบังตาเป็นสัดส่วนแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือศาลเจ้าเก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่ในตึกแถวทางซ้ายมือครับคนส่วนใหญ่เดินผ่านโดยไม่ทันได้สังเกตชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าศาลเจ้าปึงเถากงหรือศาลเจ้าพ่อต้นไทรเพราะมีต้นไทรใหญ่อยู่ด้านหลังศาลศาลเจ้าแห่งนี้สันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุ100 กว่าปีแล้วนะครับเพราะมีป้ายภาษาจีนเขียนคำว่าอีซื่อคือปีมะเสงซึ่งตามปฏิทินจีนโบราณตรงกับปีพ.ศ. 2448ในสมัยรัชกาลที่ 5ครับภายในศาลมีเทพเจ้าหลายองค์ประดิษฐานอยู่ร่วมกันเลยครับเทพประธานคือตัวเหล่าเอี้ยและมีปุ่นเท่ากงเป็นเทพเจ้าประจำท้องถิ่นในความเชื่อของชาวจีนแต้จิ๋วและฮกเกี้ยนทำหน้าที่ปกปักรักษาคนในพื้นที่ให้อยู่เย็นเป็นสุขและค้าขายรุ่งเรืองหลายคนที่เคยมาไหว้ที่ศาลเจ้าแห่งนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกได้ถึงพลังงานจริงๆครับดังนั้นใครสายมูต้องมานะครับถ้าถามว่าซอยไหนในท่าเตียนที่มีนักท่องเที่ยวคึกคักที่สุดคำตอบคือซอยท่าสุพรรณนี่แหละครับเพราะอะไรนั่นหรอครับดูข้างหน้าสิครับวิวพระปรางวัดอรุณเต็มตาเลยครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมซอยนี้ถึงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวยิ่งตรงสุดซอยนะครับมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาถ่ายรูปกันไม่ขาดสายเลยครับแต่จะมีสักกี่คนที่สังเกตเห็นศาลเจ้าไม้เก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆสุดซอยท่าสุพรรณริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่คือศาลเจ้าพ่อฟ้าสางครับเป็นศาลเจ้าโบราณประจำชุมชนภายในประดิษฐานพระพุทธรูปแบบมหายานศาลเจ้าแห่งนี้ไม่พบประวัติแน่ชัดนะครับ
คนเก่าแก่เล่าว่าสมัยก่อนคนในตลาดท่าเตียนต้องตื่นก่อนใครในพระนครเพราะเรือขนของเข้าเทียบท่าตั้งแต่กลางดึกพอฟ้าเริ่มสางกรรมกรและพ่อค้าจะมาจุดธูปไหว้เทพริมน้ำขอให้ค้าขายดีมีแรงทำงานจนผู้คนพากันเรียกเทพองค์นี้ว่าเจ้าพ่อฟ้าสางอีกเรื่องเล่าคือสมัยก่อนที่ยังไม่มีไฟฟ้าคนเรือจะเห็นแสงตะเกียงหน้าศาลสว่างอยู่ช่วยบอกทางให้เข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยใครที่มาถ่ายรูปซอยนี้อย่าลืมสังเกตมาไหว้ขอพรกันได้นะครับเราเดินออกมาจากซอยท่าสุพรรณผ่านตึกเก่าย่านท่าเตียนครับอาคารทรงยุโรปเหล่านี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5ในช่วงปี 2452 เพื่อปรับปรุงตลาดให้มีความสะอาดเรียบร้อยมีมุกกลางทั้ง3ด้านเจาะเป็นช่องทางเดินเข้าสู่ตลาดท่าเตียนตรงกลางมีผังอาคารเป็นรูปตัวยูปัจจุบันอาคารเหล่านี้ได้ทำการปรับปรุงฟื้นฟูให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและในตลาดท่าเตียนเนี่ยมีศาลเจ้าซ่อนอยู่ถึง2 แห่งเลยครับนี่คือศาลเจ้ากวนอู่ครับศาลเจ้าแห่งนี้มีความพิเศษตรงที่ชาวจีนแต้จิ๋วจากมณฑลกวางตุ้งที่อพยพเข้ามาตั้งรกรากในไทยได้อัญเชิญองค์กวนอูมาประดิษฐานที่ท่าเตียนและเอาขี้เถ้าธูปจากศาลเดิมที่จีนมาด้วยครับพวกเขาเชื่อว่านี่คือหัวเชื้อศักดิ์สิทธิ์จากแผ่นดินเกิดสู่แผ่นดินใหม่ผู้คนที่มาสักการะส่วนใหญ่มักขอพรเรื่องการงานและกิจการค้าขายให้ชีวิตมีความมั่นคงก้าวหน้าครับเราเดินมาถึงศาลเจ้าที่ 5แล้วนะครับศาลเจ้าสุดท้ายที่เราจะเดินในวันนี้ห่างจากศาลเจ้ากวนอูมาไม่ไกลนะครับที่นี่คือศาลเจ้าพ่อสาสดีความน่าสนใจของศาลเจ้าแห่งนี้อยู่ตรงที่เจ้าพ่อสาสดีไม่ใช่เทพหรือเทวดาตามความเชื่อนะครับแต่จากคำบอกเล่าท่านเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์เป็นข้าราชการเก่าที่มีหน้าที่ดูแลบ้านเมืองและผู้คนแถบนี้ในสมัยก่อนผู้คนในแถบนี้ให้ความเคารพรักท่านอย่างมากเมื่อท่านล่วงลับไปชาวบ้านจึงพร้อมใจกันตั้งศาลแห่งนี้ขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีและยกย่องท่านในฐานะเจ้าพ่อสาสดีตามตำแหน่งและบทบาทหน้าที่ของท่านในอดีตครับศาลเจ้าแห่งนี้สันนิษฐานว่าน่าจะมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า300 ปีย้อนไปได้ถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยาเลยครับซึ่งในยุคนั้นท่าเตียนมีบทบาทสำคัญทั้งในแง่การตั้งถิ่นฐานการคมนาคมทางน้ำและโครงสร้างการปกครองสำหรับชาวท่าเตียนแล้วศาลเจ้าพ่อสาสดีคือที่พึ่งทางใจที่เติบโตมาพร้อมกับพวกเขาจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งแน่นอนครับผู้ที่มาสักการะส่วนใหญ่จึงมักขอพรเรื่องหน้าที่การงานการค้าขายครับจากที่เดินตามเส้นทางสายมูศาลเจ้าทั้ง5 แห่งในวันนี้ผมว่าผมพอจะเข้าใจท่าเตียนมากขึ้นแล้วครับศาลเจ้าแต่ละแห่งต่างที่มาแต่ละที่ก็บูชาองค์เทพไม่เหมือนกันแต่ทั้งหมดสร้างขึ้นด้วยเหตุผลเดียวกันคือเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวเองไว้มันไม่ใช่เรื่องงมงายแต่มันคือวิถีชีวิตของผู้คนในย่านท่าเตียนแห่งนี้ครับ